ครับสวัสดีครับทุกคนไม่ว่าทุกคนจะทำธุรกิจอยู่ที่ไหนใกล้ๆนะครับอยู่ในประเทศไทยเราก็สามารถที่จะบริการนะครับเกี่ยวกับโปรแกรมอัจฉริยะระบบการจัดการด้านข้อมูลให้กับลูกค้าได้นะครับแบบง่ายๆสบายๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่อยู่ในกทมนะครับเราบริการโดยการผ่านรีโมทนะครับผ่านรีโมทแล้วก็แนะนำการใช้งานให้ลูกค้าแล้วก็มีการปรับปรุงข้อมูลนะครับในเรื่องของเอกสารนะครับเอกสารที่ออกให้กับลูกค้ามีการปรับปรุงข้อมูลให้เข้ากับระบบการทำงานของธุรกิจนะครับตามเงื่อนไขของธุรกิจแล้วก็ตามเงื่อนไขของตัวสินค้านะครับซึ่งในวิดีโอนี้ลูกค้าสามารถที่จะแก้ไขนะครับข้อมูลได้แบบง่ายๆนะครับเพื่อให้ตอบโจทย์หรือให้ตรงจุดกับสิ่งที่ธุรกิจต้องการนะครับดังนั้นนะครับการทำงานต่างๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะแนะนำให้ลูกค้าใช้งานแบบมืออาชีพได้แบบง่ายๆด้วยนะครับผู้ใช้ก็ใช้งานได้คล่องเห็นไหมครับเขาสามารถที่จะออกบินนะครับในเรื่องของการออกบินต่างๆเลขที่บินนะครับโปรแกรมอัจฉริยะเองก็สามารถที่จะตั้งให้เป็นแมนนวลหรือเป็นออโต้รันได้นะครับวันที่เราก็ให้รันตามคอมพิวเตอร์ได้แล้วก็สามารถที่จะระบุในเรื่องของพนักงานขายนะครับยิงบาร์โค้ดสแกนนะครับชื่อของลูกค้าหรือรหัสของลูกค้านะครับซึ่งข้อมูลรายละเอียดที่สำคัญในการออกบินให้กับลูกค้าที่จะโชว์ในบินก็สามารถออกได้ทันทีนะครับแล้วก็ในส่วนของรายการสินค้าก็เช่นเดียวกันซึ่งเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลในรายการของสต็อกสินค้ามีชื่อมาตรฐานราคาที่เป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็มีการคำนวณนะครับให้เสร็จเรียบร้อย